รายการฟินปากจะพาคุณไปชมวิดีโอที่รวม3อย่างในหนึ่งเดียวคุณสามารถเรียนรู้วิธีการทำเค้กช็อกโกแลตมิ้นท์ทาร์ตโอรีโอและการเปลี่ยนเค้กวานิลาธรรมดาให้กลายเป็นเค้กที่ดูเป็นมืออาชีพด้วยเคล็ดลับการแต่งเค้กแบบเท่ๆเรามาเริ่มกันเลยดีไหม
รายการฟินปากจะพาคุณไปรู้จักกับการทำเค้กใบไม้ช็อกโกแลตที่แสนง่ายโดยใช้เพียงส่วนผสมเค้กน้ำมันพืชนมดาร์กช็อกโกแลตและวิปครีมรออะไรกันอีกล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามาเพิ่มความน่าตื่นเต้นให้กับของหวานของคุณไปกับฟินปากด้วยการผสมรสชาติของกาแฟไปในขนมหวานแบบเดิมๆมาลิ้มลองรสชาติของกาแฟในรูปแบบใหม่ๆไปกับ4ไอเดียการทำขนมหวานรสกาแฟไม่ว่าจะเป็นบราวนี่กาแฟคัสตาร์ดกาแฟเยลลี่กาแฟและแพนเค้กกาแฟงั้นเรามาลองเริ่มรังสรรค์รสชาติใหม่ๆและยากที่จะต้านทานนี้กันเถอะ